ไปทางไม่โปรดได้เอาใส่กับคำสอนมือดีที่ให้กรอนเกิดเป็นคนแล้วจะต้องรู้จักบาปหรือบุญรู้จักผลความดีกันที่ทวนกระทำไว้เฮาชาวไทยทั้งไทยอย่าหลับไหลฟ้าสู้ฝืนศาสนาอย่าประพฤติยากสาพันบ้าบินไปได้ทางให้เห็นไก่เห็นกันในเหตุการณ์ในทางของเขาเคยถือพระพุทธเจ้าเป็นองค์เอาหลายสิ้นได้อยู่เย็นบ่เดือดร้อนทำพระเจ้าเป็นสั่งสอนหนึ่งพระพุทธสองพระธรรมสามพระสงฆ์คือไข่แก้วสามประการเอียงหุงพวกแม่ป้าพ่อลูกพากันนุ่มนอกนิ้ว